ปกติเวลาเราคิดถึงการสื่อสารวิทยุเนี่ยเรามักจะนึกว่าสัญญาณมันต้องดังกว่าเสียงซ่าๆเสียงรบกวนรอบข้างใช่ไหมคะถึงจะคุยกันรู้เรื่องใช่ครับนั่นคือความเข้าใจแบบเดิมๆเลยแต่ว่าวันนี้นะคะเรามีเรื่องที่แบบว่าน่าทึ่งมากมาคุยกันคือเทคโนโลยีที่ทำให้นักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยเขาสามารถติดต่อกันได้แม้สัญญาณมันจะเบามากๆเบากว่าเสียงรบกวนรอบตัวเขาอีกด้วยซอฟต์แวร์อย่าง WSJTX นี่แหละค่ะใช่เลยครับเอ่อมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองสำคัญเลยนะจากที่เราเคยเน้นว่าต้องเพิ่มกำลังส่งเยอะๆสู้เสียงรบกวนเข้าไปอืมตอนนี้กลายเป็นว่าหัวใจสำคัญจริงๆคือการจัดการอัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนหรือที่เราเรียกย่อๆว่า SNR นี่แหละครับให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้การจัดการ SNR ครับโดยเฉพาะเลยนะคือการพยายามลดไอ้เจ้าสัญญาณรบกวนที่มาจากฝีมือมนุษย์เราเองนี่แหละพวก RFI หรือ QRM เนี่ยซึ่งในยุคนี้ถือเป็นความท้าทายใหญ่มากๆเลยครับน่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้ว SNR เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นกับโหมดดิจิตอลสัญญาณอ่อนพวกนี้ แล้วเราพอจะมีวิธีปรับปรุงมันได้อย่างไรบ้าง ได้เลยครับเริ่มจากเอ่อพื้นฐานง่ายๆก่อนเลยนะครับ SNR หรือ Signal to Noise Ratio เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คืออัตราส่วนพลังงานของสัญญาณที่เราอยากได้ยินอยากรับเทียบกับพลังงานของพวกสัญญาณรบกวนที่เราไม่ต้องการที่มันปนอยู่ในช่องสัญญาณเดียวกันอัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนใช่ครับปกติเขาก็จะบอกค่าเป็นเดซิเบลหรือ dB ยิ่งค่านี้สูงๆก็ยิ่งดีแปลว่าสัญญาณเราชัดเจนโดดเด่นออกมาจากเสียงรบกวนครับ แต่ที่มันว้าวมากๆก็คือโหมดดิจิตอลใน WSJTX อย่างที่ได้ยินบ่อยๆ ก็คือ FT8 หรือ WSPR เนี่ยนะคะ มันถอดรหัสสัญญาณได้แม้กระทั่งค่า SNR มันจะติดลบเยอะมากๆเลย ใช่ครับติดลบแบบไม่น่าเชื่อมันเหมือนกับเราพยายามแบบว่าฟังเสียงคนกระซิบกันในห้องที่แบบเสียงดังอึกทึกมากๆเลยนะคะ อย่าง FTA นี่เขาบอกว่าทำนานได้ถึงประมาณลบ20 dB ครับประมาณนั้นเลย ส่วน WSPR นี่ยิ่งกว่านั้นอีก ได้ยินว่าลงไปได้ถึงลบ31 dB คือหูคนเราหรือวิทยุระบบอนาล็อกเก่าๆนี่ไม่มีทางทำได้เลยใช่ไหมคะ ไม่มีทางเลยครับเคล็ดลับมันอยู่เบื้องหลังคือการใช้เทคนิคประมวลผลสัญญาณดิจิตอลที่ค่อนข้างซับซ้อนครับอย่างแรกเลยคือสิ่งที่เรียกว่าการสะสมพลังงานสัญญาณหรือ time integration คือมันค่อยๆเก็บเล็กสะสมน้อยพลังงานสัญญาณที่อ่อนมากๆในช่วงเวลาหนึ่งอ๋อค่อยๆเก็บสะสมครับแล้วก็มีอีกอย่างคือการใช้รหัสแก้ไขข้อผิดพลาดหรือ FEC Forward Error Correction อันนี้มันจะเหมือนการใส่รหัสลับพิเศษเข้าไปในข้อมูลด้วยทำให้ฝั่งรับเนี่ยแม้จะรับข้อมูลมาได้ไม่ครบตกหล่นไปบ้างเพราะสัญญาณรบกวนก็ยังสามารถปฏิดประต่อข้อความกลับมาให้สมบูรณ์ได้สุดยอดเลยค่ะครับทีนี้โหมดที่ใช้เวลานานหน่อยอย่าง WSPR เนี่ยใช้เวลาถึง2นาทีต่อรอบมันก็เลยมีเวลาสะสมพลังงานได้นานกว่าก็เลยดึงสัญญาณที่อ่อนกว่ามากๆได้ถึงลบ31 dB เทียบกับ FT8 ที่ใช้แค่15วินาทีก็จะทำได้ที่ประมาณลบ20 dB เข้าใจละ หรือถ้าเป็น FT4 ที่เร็วกว่านั้นอีกใช้แค่ 7.5 วินาทีความสามารถในการรับสัญญาณอ่อนก็จะลดลงไปอีกนิดหน่อยเหลือประมาณลบ16.5 dB อะไรแบบนี้ครับมันเป็นการแลกกันนะครับระหว่างความเร็วกับความไวในการรับสัญญาณอืก็น่าสนใจค่ะ แล้วทีนี้ถ้าสัญญาณมันอ่อนขนาดนั้น แล้วตัวเลข SNR ที่เราเห็นในโปรแกรม WSJTX ล่ะคะมันวัดมาจากไหนแล้วมันเชื่อถือได้แค่ไหน มันคือค่าจริงๆของสัญญาณแคบๆนั้นเลยหรือเปล่าคะคำถามดีมากครับ จริงๆ แล้วค่า SNR ที่โปรแกรม WSJTX แสดงให้เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ค่า SNR ดิบๆ ของสัญญาณดิจิทัลแคบๆ นั้นโดยตรงนะครับอ้าวไม่ใช่เหรอคะครับแต่มันเป็นค่าที่เขาปรับเทียบแล้วหรือ normalize แล้ว โดยอ้างอิงกับ bandwidth มาตรฐานที่ 2,500 Hz ซึ่งเป็นความกว้างโดยประมาณของช่องเสียงพูดแบบ SSB สมัยก่อนนะครับเขาเรียกว่า SNR sub B sub W 2,500 เฮิรตซ์อ๋อ SSB ใช่ครับเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อให้เราสามารถเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสัญญาณหรือของสถานีแต่ละสถานีได้ง่ายขึ้นเหมือนการเทียบ Apple กับ Apple นะครับแม้ว่าตัวสัญญาณดิจิตอลจริงๆมันจะใช้แบนด์วิดต์แคบกว่านั้นมากๆก็ตามอ๋อเข้าใจแล้วค่ะแสดงว่าค่า SNR sub BW ที่เราเห็นเนี่ยก็มีประโยชน์ในการเอาไว้เปรียบเทียบกันเอง
เช่น เราเปลี่ยนสายอากาศใหม่ แล้วดูว่ารับสถานีเดิมๆได้ SNR ดีขึ้นไหมอะไรแบบนี้ ถูกต้องครับ หรือดูว่าสถานีเราพัฒนาขึ้นไหมเทียบกับเมื่อก่อน แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องแน่ใจว่าเราตั้งค่าพื้นฐานในโปรแกรมโดยเฉพาะไอ้ค่า ref spec หรือ reference spectrum ให้มันถูกต้องก่อนใช่ไหมคะ เพื่อให้ค่าที่คำนวณออกมามันแน่นยำน่าเชื่อถือ ใช่เลยครับ อันนั้นสำคัญมาก พอถ้าสเปกตรัมเสียงขาเข้ามันไม่เรียบค่าที่คำนวณได้มันจะเพี้ยนไปได้ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า SNR คืออะไร วัดผลยังไงคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะปรับปรุงค่า SNR ให้ดีขึ้นได้ยังไง นั่นสิคะทำยังไงดี สำหรับนักวิทยุสมัครเล่นส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองหรือในเขตชานเมืองคำตอบที่มักจะได้ผลดีที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่การไปหาทางเพิ่มกำลังส่งนะครับ อ้าวไม่ใช่หรอคะ นึกว่าต้องเพิ่มวัดเยอะ ไม่เสมอไปครับ แต่คือการหาทางลดสัญญาณรบกวน หรือ RFI QRM ที่สถานีของเราเนี่ยให้มันน้อยลงที่สุดเท่าที่ทำได้ต่างหากครับ ๆ ลดเสียงรบกวน มีวิธีตรวจสอบง่ายๆ ที่เขาแนะนำกันคือ battery isolation test ใช่ไหมคะ ใช่ครับ อันนั้นคลาสสิกเลย ลองจ่ายไฟให้เครื่องรับส่งวิทยุของเราด้วยแบตเตอรี่ แล้วก็ลองไปปิดเบรกเกอร์ใหญ่ ตัดไฟในบ้านให้หมดเลย ถ้าเกิดว่าเสียงซ่าๆ หรือ noise flow ในวิทยุมันลดลงแบบฮวบฮาบเลยเนี่ย ก็ค่อนข้างชัดเลยว่า ต้นตอมันอยู่ในบ้านเรานี่เอง ถูกต้องครับ ดิฉันเคยลองทำดูที่บ้านนะคะ ตกใจเลยค่ะแบบ โอ้โห เสียงรบกวนหายไปเยอะมากตอนตัดไฟบ้าน ใช่ครับ ซึ่งการไล่หาและกำจัดต้นต่อ RFI ในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกเลยที่ควรทำนอกจากนั้นการเลือกใช้สายอากาศก็มีส่วนช่วยได้เยอะเหมือนกัน อย่างเช่น หรือในบางกรณีที่มันหนักหนาจริงๆ อาจจะต้องพึ่งอุปกรณ์เสริมอย่างพวก noise canceller ภายนอก อ๋อ ไอ้กล่องตัดเสียงรบกวน ครับ อย่างพวก MFJ 1026อะไรแบบนั้น ซึ่งหลักการมันคือใช้สายอากาศอีกชุดหนึ่งไปรับเฉพาะสัญญาณรบกวน แล้วเอามาสร้างสัญญาณเฟสตรงข้ามเพื่อหักล้างกับสัญญาณรบกวนที่เข้ามาทางสายอากาศหลักของเรา ฟังดูซับซ้อนนิดนึงนะคะ ครับ ต้องเน้นว่าการติดตั้งและปรับแต่งไอตัวสายอากาศรับสัญญาณรบกวน หรือ noise antenna เนี่ยให้มันเหมาะสมเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ถึงจะทำให้อุปกรณ์พวกนี้มันทำงานได้ผลดีจริง เข้าใจค่ะ นอกเหนือจะช่วยให้เรารู้ว่าต้องลดสัญญาณรบกวนตรงไหนแล้วเนี่ย ข้อมูล SNR ที่เราเห็นหรือว่าที่มันถูกส่งเข้าระบบออนไลน์ไป มีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมคะ ๆ โอ้โห มีประโยชน์มากเลยครับ นอกจากที่เราจะใช้ค่า SNR ที่บันทึกไว้ส่วนตัวเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพอุปกรณ์ในสถานีเราเอง อย่างที่คุยกันไปเช่น เปลี่ยนสายอากาศแล้วดูว่า SNR ดีขึ้นไหม หรือใช้ประเมินว่าเราส่ง QRP กำลังส่งต่ำๆเนี่ยสัญญาณเราไปถึงไหน คนอื่นรับเราได้ SNR เท่าไหร่แล้ว ค่ะ ข้อมูล SNR จำนวนมหาศาลเลยนะครับ ที่ถูกส่งจากสถานีทั่วโลกไปยังเครือข่ายอย่าง WSPR-Net หรือ PSK Reporter เนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลย ทรงพลังยังไงคะ คือเครือข่ายพวกเนี้ยเขารวบรวมแล้วก็แสดงผลข้อมูล SNR แบบเกือบจะเรียลไทม์เลยทำให้เราเห็นภาพรวมการแพร่กระจายคลื่นวิทยุณเวลานั้นๆ ได้ทันทีเลยครับ โห เห็นสดๆเลย ใช่ครับว่าตอนนี้สัญญาณจากพื้นที่เรามันเดินทางไปถึงส่วนไหนของโลกได้บ้าง หรือว่าเส้นทางแพร่กระจายคลื่น propagation path ไหนกำลังเปิดใช้งานได้ดีอยู่ มันเหมือนเรามีแผนที่การแพร่กระจายคลื่นแบบสดๆให้ดูเลย สุดยอดเลยค่ะ ครับผม แล้วก็นักวิทยาศาสตร์เขาก็ยังใช้ข้อมูลพวกนี้ไปศึกษาวิจัยเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ได้อีกด้วยนะครับ ว้าว ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ สรุปได้ว่า การที่เราจะดึงศักยภาพของโหมดดิจิตอลสัญญาณอ่อนอย่าง WSJTX ออกมาใช้ได้แบบเต็มที่จริงๆเนี่ย หัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ ใช่ครับ เปลี่ยนวิธีคิด จากเดิมที่เคยคิดว่าต้องเพิ่มกำลังส่งสู้เสียงรบกวน มาเป็นการให้ความสำคัญกับการลดเสียงรบกวนที่สถานีเรา เพื่อเพิ่มค่า SNR ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถูกต้องที่สุดครับ การจัดการสภาพแวดล้อมทางคลื่นความถี่ หรือ RF environment รอบๆ ตัวเราเนี่ยกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่แทบจะชี้ขาดความสำเร็จในการติดต่อสื่อสารด้วยสัญญาณอ่อนๆในยุคนี้เลย ซึ่งมันต้องอาศัยทั้งความรู้ความเข้าใจทางเทคนิค การเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม แล้วก็
ความพยายามอย่างต่อเนื่องเลยครับในการลดสัญญาณรบกวนที่สถานีของเราเอง ค่ะคำถามพิงท้ายที่น่าชวนให้พวกเรากลับไปคิดกันต่อก็คือ แนวคิดที่เน้นความสำคัญของการลดสัญญาณรบกวนที่สถานีให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อการออกแบบสถานีวิทยุสมัครเล่น หรือว่าวิธีการปฏิบัติงานในรูปแบบอื่นๆ นอกเหนือจากโหมดดิจิตอลสัญญาณอ่อนที่เราคุยกันวันนี้ เป็นในทิศทางไหนได้อีกบ้างคะในอนาคต